ครับสำหรับจุดนี้นะฮะก็จะเป็นทางรถไฟสายเก่านะครับทางรถไฟข้ามแม่น้ำแควนะฮะหรือที่รู้จักกันในนามทางรถไฟสายมรณะนะครับก็จะเป็นสะพานเหล็กนะฮะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปทั่วๆนะครับก็วันนี้จะเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันที่13นะฮะอันนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะพอสมควรนะครับก็เป็นวันหยุดนะฮะวันหยุดก็ช่วงเช้านะฮะรถไฟยังไม่มานะครับ
อะ